สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Zonite Prequel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับบิวอาชีพ Ranger อีกตามเคยนะครับแต่สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของอาชีพ Ranger สายปืนสั้นนี้นะครับเพราะว่าในคลิปหน้านะครับเราจะเปลี่ยนสายไปเล่นสายอย่างอื่นกันแล้วนะครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปช่วง End Game นะครับของสาย Ranger ปืนสั้นนะครับก็จะมาแนะนำกันในคลิปสุดท้ายนี้กับดาเมจนะครับประมาณ10,000 ทีนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูนะครับของสวมใส่นะครับเป็นอันดับแรกกันเลยนะครับสำหรับในของสวมใส่นั้นนะครับอันแรกนะครับฟันเฟืองแห่งชีวิตนะครับอันนี้ก็ทำออปชันพวกนี้ด้วยนะครับออปชันพวกนี้นะครับจริงๆแล้วจะต้องเป็นดาเมจระยะไกลกับที่มันเป็นสายฟ้าน้ำแข็งอะไรพวกนั้นนะครับจะดีกว่านี้นะครับอันนี้ยังรีหาไม่ได้นะครับก็จะใช้เป็นอันนี้ไปก่อนแต่จริงๆถ้าได้อันนั้นจะแรงกว่านี้นะครับแล้วในส่วนของสร้อยนะครับก็เป็นสร้อยสีลุ้งนะครับสร้อยคอ Inner Eye อันนี้ก็จะเน้นนะครับเปอร์เซ็นต์คีกับความเสียหายคีแต่เปอร์เซ็นต์คีผมของอาชีพเรนเจอร์มันเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเปอร์เซ็นต์คีให้เยอะเกินไปนะครับเพราะว่ามันเต็มที่ 100% เลยเราก็จะเน้นที่ความเสียหายคริติคอลจะดีกว่านะครับและในส่วนออปชันที่เราควรจะทำนะครับควรจะทำเป็นความเสียหายทางกายภาพนะครับคำลงท้ายสถิตินะครับก็ประมาณนี้ต่อไปนะครับส่วนแหวนครับส่วนแหวนจะเป็นแหวนปรมาจารย์นะครับสีลุ้งก็เปอร์เซ็นต์คิเหมือนเดิมนะครับกับความเสียหายคิแต่อันนี้แหวนนะครับผมจะทำเป็นความเสียหายคิล้วนเลยนะครับก็ประมาณ 152% อันนี้จะเป็นเลเวลทักษะนะครับการสนับสนุนกับสติคำนำหน้านะครับเป็น2อันนี้ต่อไปนะครับส่วนรองเท้านะครับจะเป็นรองเท้าก้าวย่างแห่งหายนะนะครับอันนี้ก็เป็นรองเท้าใหม่นะครับที่มาในซีซั่นนี้ก็จะเอาเป็นออปชันนะครับรองเท้าครึ่งข้อนะครับอีวาเนสอันนี้จะดีมากนะครับเวลาเราวิ่งไปวิ่งมาจะเพิ่มพลังโจมตีกับความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยแล้วก็จะเป็นคูลดาวน์ทักษะนะครับส่วนความเสียหายด้านล่างนะครับในการหลอมเราจะเป็นความเสียหายทางกายภาพนะครับดาเมจสกิลดาเมจต่อบอสประมาณนี้นะครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็นอัญเชิญของจอมมารนะครับการอัญเชิญของจอมมารจะเป็นจดหมายสีแดงอันนี้นะครับก็ไปหาได้จากดันเจียนเอโอนิกนะครับก็ต้องไปตีจนกว่าจะได้นะครับก็ดับค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันอันนี้นะครับออปชันยังไม่ดีนะครับได้เป็นเสื้อเกราะไหมขนนกนะครับกับความเสียหายทางกายภาพอันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับอาจจะเป็นเอาจริงเราควรที่จะเอาเป็นสายฟ้าแช่แข็งนะครับหรือว่าถ้าอีกอันเป็นสายฟ้าแช่แข็งเราก็จะต้องเอาเป็นซุ้มประตูแห่งความขมขื่นนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะมันจะมีแกนทางด้านซ้ายกับด้านขวาถ้าด้านไหนเป็นซุ้มประตูแห่งความขมขื่นไปแล้วก็จะต้องเป็นสายฟ้าแช่แข็งนะครับก็จะเป็น2อันนี้นะครับส่วนด้านล่างเราก็เอาเป็นพวกดาเมจระยะไกลนะครับดาเมจต่อบอสความเสียหายทางกายภาพแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นดาเมจระยะไกลจะดีกว่านะครับต่อไปนะครับส่วนหมวกก็จะเป็นหมวกเหล็กดำนะครับแบบสีลุ้งอันนี้เราก็จะเน้นเลยนะครับไม่สนใจค่าป้องกันศัตรูนะครับอันด้านบนก็เหมือนกันนะครับไม่สนใจค่าป้องกันศัตรูนะครับคูลดาวน์ทักษะข้างล่างก็ไม่สนใจป้องกันศัตรูนะครับความต้านทานธาตุอะไรพวกนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับช่วยชีวิตเราได้ดีมากในการลงดันเจียนนะครับเพราะว่ามอนนะครับมันใช้สายฟ้ากับไฟด้วยนะครับทำให้เราตายง่ายมากต่อไปนะครับเสื้อนี่ผมยังไม่ได้เป็นเสื้อจริงๆถ้าเสื้อเราเป็นผ้าไหมแพนโดล่าอันนี้จะดีกว่านะครับ
มันจะเป็นของระดับ end game ของระดับท้ายสุดที่ท็อปเซิร์ฟเขาใส่กันนะครับแต่หายากมากนะครับไม่ดรอปเลยนะครับตีมาเกือบอาทิตย์หนึ่งตีเป็น100 ครั้งครับก็ยังไม่ดรอปก็เลยจะใส่เป็นตู้เสื้อผ้าต้องมนนะครับไปก่อนชั่วคราวนะครับแต่ก็ทำดาเมจได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันครับอันนี้จะใส่เป็นตู้เสื้อผ้าต้องมนนะครับในออปชันนั้นยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเป็นความต้านทานทางกายภาพพลังเวทเดี๋ยวเราต้องรีใหม่นะครับรีให้มันดีกว่านี้อาจจะเป็นพวกนี่ครับเลเวลทักษะแบบพาสซีฟอันนี้ก็ดีนะครับถ้าได้นะครับถ้าหาได้ให้เอาตัวนี้แล้วอีกอันหนึ่งด้านล่างนะครับด้านล่างอาจจะเป็นคูลดาวน์ทักษะนะครับหรือว่าค่าไล่สกิลอะไรพวกนี้นะครับแล้วส่วนต่อไปนะครับอาวุธนะครับอันนี้จะเป็นอาวุธประจำตัวของอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับเป็นปืนสั้นคู่ก็จะบวก7ให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นของสีลุ้งเราก็จะเน้นตรงนี้นะครับความเสียหายต่อเนื่องอย่างเดียวเท่านั้นนะครับจะเป็นความเสียหายต่อเนื่องอันนี้ก็ทำยากอยู่เหมือนกันครับกว่าจะได้ความเสียหายต่อเนื่องหมดบัตรหลอมไปเยอะอยู่เหมือนกันครับเยอะมากเลยและในส่วนเอฟเฟกต์นะครับของอาวุธจะมีอยู่3อันด้วยกันนะครับอันนึงนะครับจะต้องเป็น Boot Effect Break Heart อันนี้นะครับ Blade Heart ถ้าเป็นสีแดงจะดีกว่านี้นะครับแต่นี่เป็นสีทองส่วน2อันนี้ก็เป็น Damage ต่อบอสไปเลยแล้วในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของทักษะนะครับการอัพทักษะก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้เลเวล2นะครับพอดีได้เป็นออปชันบวก3มามันก็เลยกลายเป็น5อันนี้ก็เป็น10นะครับบวก3ก็กลายเป็น13อันนี้ก็เป็น10บวก3นะครับแต่ส่วนนี้เป็น1บวก3ได้4อันนี้ก็1เหมือนกันนอกนั้นก็เป็นตัวเลขสีขาวปกตินะครับก็ตามนี้ได้เลยบางคนสงสัยว่าเลขตัวเนี้ยทำไมมันเพิ่มขึ้นนะครับมันมาจากไหนก็มาจากชุดเมื่อกี้นะครับที่เราทำออปชันไว้ก็คือตรงนี้นะครับเลเวลทักษะการสนับสนุนบวก3ก็คือบวกอีก3ก็คือมันเป็นออปชันของแหวนนะครับถ้าบางคนงงว่ามันมาจากไหนนะครับครับนี่ก็คือในส่วนของการอัพสกิลนะครับหรือว่าทักษะนั่นเองต่อไปเป็นปุ่มลัดนะครับปุ่มลัดเซตแบบนี้นะครับจะมีออโต้อยู่4อันด้วยกันบางคนอาจจะมี3ออโต้นะครับบางคนอาจจะมี2ออโต้น้อยกว่านี้ก็ต้องกดมือเอานะครับเราก็จะเซตออโต้เป็น4อันนี้นะครับก็จะง่ายอีกนิดนึงเราก็ไม่ต้องกดเองแล้วก็ทำสกิลได้ไวมากทำให้ดาเมจมันสูงนะครับถ้าเรากดเองเรากดช้าดาเมจมันจะต่ำอันนี้ก็คือการเซตปุ่มลัดนะครับส่วนการปลุกพลังนะครับก็ใช้เป็นอันนี้อยู่แล้วนะครับคล้ายๆกับลูกศรดาวตกอะไรพวกนี้นะครับต่อไปนะครับ Fast Stone นะครับ Fast Stone หรือว่าอันเดิมชื่อเดิมมันคือพันธะนะครับถ้าเราเรียกพันธะก็น่าจะเข้าใจกันมากกว่านะครับในส่วนตอนนี้นะครับพันธะผมมีประมาณนี้นะครับก็คือเด้งกลับนะครับเป็นแบบหายนะฝ่าวงล้อมก็แบบหายนะแล้วนะครับหลายนัดก็แบบหายนะใส่ไม่ยั้งนะครับแบบหายนะแต่ว่าสายตาพิฆาตนะครับที่เป็นเลเซอร์อันนี้ยังไม่ได้นะครับเป็นหายนะแบบ2ขั้นอยู่แล้วก็ลูกศรชั้นดีก็2ขั้นนะครับส่วนขโมยชีวิตนี่มันเกินมานะครับแต่มีก็ดีเหมือนกันนะครับเลือดก็แทบจะไม่ลดนะครับตายยากมากอันนี้คือถ้าเราต้องการทำให้ดาเมจเราสูงต้องทำเป็นหายนะเท่านั้นถ้าใครที่ยังไม่เป็นหายนะนะครับต้องรีบทำแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบหายนะเท่านั้นนะครับมันจะต้องเป็นแบบนี้ด้วยคือตัวหนังสือสีแดง
ถ้าเป็นตัวหนังสือสีขาวก็จะเบาลงไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดงนี่ก็จะสูงขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งคือความแตกต่างค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันครับกับตัวหนังสือสีขาวกับสีแดงนะครับถ้าใครทำสีแดงได้ให้ทำสีแดงไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีแบบสีสล็อตแบบนี้จะดีมากเพราะว่าโอกาสที่จะพลาดน้อยแต่ถ้าแบบ3สล็อตแบบนี้โอกาสที่จะพลาดได้พันธะอื่นมาจะเยอะนะครับเพราะว่ามันสุ่มให้เราค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยที่จะเอาที่เราต้องการเข้ามาใส่ให้เรานะครับบางทีก็อาจจะได้แค่2อันแบบนี้แล้วก็อันอื่นเกินมา1อันอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ครับผมได้2อันเกินมา1อันอะไรพวกนี้ตลอดเลยแต่โดยรวมแล้วก็จะได้ต้องประมาณนี้นะครับจริงๆหลักๆนะครับถ้าเราใส่มันจะมีอยู่8สกิลด้วยกันแต่ตอนนี้เรามีอยู่แค่6นะครับมีอยู่แค่6แล้วไม่เต็มด้วยเพราะว่าเราไม่มีแบบ4แบบนี้ครบทุกอันเรามีแบบ3นะครับทำให้พันธะเราหายไปจริงๆมันจะต้องมีพันธะตัวนี้อีกอันหนึ่งอันนี้พายุก่อตัวแต่ว่ามันไม่มีสล็อตใส่แล้วนะครับถ้าเรามีแบบ4มันจะสามารถใส่พายุก่อตัวได้อีกอันหนึ่งนะครับมันจะต้องมีพายุก่อตัวด้านล่างนี่อีกอันหนึ่งถึงจะดีมากสกิลมันจะแรงเวอร์เลยนะครับส่วนในส่วนของพันธะนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็ทำแบบหายนะแบบนี้ให้ได้นะครับดาเมจก็จะขึ้นหลักหมื่นได้แน่นอนนะครับต่อมานะครับเรามาดูเอโลดอนนะครับเอโลดอนผมจะใส่เป็น3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้จะเป็นตัวที่นิยมนะครับที่คนเขาใส่กันในช่วงนี้นะครับเราก็จะใส่ตามเขาไปเลยนะครับ3ตัวนี้ต่อไปนะครับเป็นส่วนของการเสริมพลังนะครับก็ให้ทำการอัพเลเวลนะครับให้ถึง70นะครับก็จะตันที่70แล้วในส่วนของ Echo นะครับก็ใส่เป็น4อันนี้นะครับตามนี้ได้เลยส่วนวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นอันนี้นะครับที่เราใส่เป็นตรงนี้นะครับเพราะว่าอยากได้ดาเมจต่อบอสนะครับเวลาเอาไปลงดันจะได้ตีบอสแรงๆและในส่วนของความสามารถนะครับผมจะอัพเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเน้นที่พลังโจมตีเป็นหลักเปอร์เซ็นต์คีปไม่อัพนะครับส่วนความเสียหายปลุกพลังอันนี้ผมจะเอาออกแล้วนะครับเพราะว่าหลังๆแทบจะไม่ได้กดสกิลปลุกพลังเลยนะครับก็จะมาอัพเป็นพลังโจมตีทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะครับส่วนตรงด้านขวานะครับเราก็จะเป็นไม่สนใจค่าป้องกันศัตรูนะครับความเสียหายคินะครับแค่นั้นเองนะครับส่วนด้านบนนะครับก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับส่วนอินคาเนตตัวนี้นะครับก็จะใส่เป็นของบอสตัวนี้นะครับฮาเดสนะครับทั้ง3อันความเสียหายทั้งหมดนะครับคูลดาวน์ทักษะนะครับไม่สนใจค่าป้องกันศัตรูตรงกลางนะครับก็จะเป็นดาเมจระยะไกลนะครับบูทเอฟเฟกต์เบรดฮาร์ดนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับต้องเป็นเบรดฮาร์ดเท่านั้นนะครับก็พยายามสุ่มให้ได้ก็แล้วกันนะครับสุ่มยากมากเหมือนกันและในส่วนของคู่หูนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมจะใส่เป็นมังกรตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับความเสียหายทางกายภาพอีก 16% นะครับก็จะเพิ่มดาเมจกายภาพให้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับใส่ตัวนี้นะครับส่วนสร้อยกับแหวนนั้นครับก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นสร้อยออกซิเดียนนะครับสร้อยนี้จะโจมตีความมืดนะครับให้มันโจมตีความมืดใส่ศัตรูนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นแหวนนะครับกิ่งกระซิบนะครับทำเปราะบางให้กับศัตรูด้วยนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับ
และในส่วนตอนนี้นะครับผมก็ทำการนะครับดันหอวานะครับไปได้นะครับถึงชั้นที่ 1,000 ครับ 1,013 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือหอวานะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ 1,050 นะครับแต่ตอนนี้ตีไปประมาณ 1,023 นี่ค่อนข้างที่จะตึงนะครับเดี๋ยวต้องรอได้เสื้อก่อนนะครับรอเสื้อรอได้พันธะที่ดีกว่านี้นะครับก็อาจจะขึ้นไปถึง 1,050 ได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้ยังเว้นไว้ก่อนไม่ตีนะครับตอนนี้ยังไม่ตีตอนนี้จะไปหยุดอยู่ที่ 1,013 นะครับหลักๆแล้วนะครับเราก็มาเน้นฟาร์มที่เขาวงกตแห่งแพนโดร่าตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าของทุกอย่างในช่วงเอ็นเกมมันอยู่ตรงนี้หมดเลยดังนั้นสำหรับผู้เล่นไหนที่ต้องการหาของช่วงเอ็นเกมนะครับก็ให้มาหาตรงนี้นะครับเป็นหลักเท่านั้นนะครับผมฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับทุกวันละหลายชั่วโมงนะครับแต่แค่เสื้อตัวนี้นะครับเสื้อตัวนี้ตัวเดียวนะครับเสื้อตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ไม่ตกเลยนะครับฟาร์มเกือบ10ชั่วโมงก็ยังไม่ตกในส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับของก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับในการดรอปส่วนใหญ่จะได้ของที่ไม่ต้องการทั้งนั้นเลยครับช่วงหลังๆพวกนี้นะครับคือเราไม่ได้ใส่แล้วนะครับแต่ของที่อยู่ตรงหน้านะครับพวกนี้มันจะดรอปตามระดับความยากนะครับของที่อยู่ตรงหน้าพวกนี้นะครับดรอปยากมากก็ลองมาฟาร์มกันดูนะครับในดันเจียนเขาวงกตแพนโดร่านะครับแล้วอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่มาในตอนนี้นะครับก็คืออันนี้เลยนะครับกิจกรรมใหม่อันนี้นะครับเอาไว้หาของนะครับที่หายากๆได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างเช่นหมวกนี้หมวกเหล็กดำนะครับดรอปง่ายมากอันที่2นะครับรองเท้าพวกนี้ก็ดรอปง่ายนะครับเสื้อนี่ก็ดรอปง่ายมากใช้ไปชั่วคราวก็ยังถือว่าเก่งอยู่เหมือนกันนะครับไอเทมพวกนี้ก็ถือว่าดีนะครับหรือว่าสร้อยแหวนนะครับหรือว่าแหวนนี่ก็จำเป็นนะครับแหวนปรมาจารย์ดรอปง่ายมากเหมือนกันนะครับจากเมื่อก่อนหายากนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีกิจกรรมมาช่วยกิจกรรมนี้นะครับช่วยให้สามารถหาของได้ง่ายมากยังไงก็ต้องลองมาฟาร์มกันดูนะครับสำหรับนะครับตัวละครเรนเจอร์นะครับตัวนี้ก็จะอาจจะหยุดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราอาจจะลองเปลี่ยนสายไปดูนะครับผมจะลองเล่นสายกงจักรนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นเรนเจอร์สายกงจักรนะครับจะมาดูว่าดาเมจสายกงจักรกับสายปืนสั้นนะครับอันไหนแรงกว่ากันนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับที่จะต้องทำนะครับคือสายนี้ลูกศรทะลวงเมคานะครับสายนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันจะมีอยู่3สายด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเปรียบเทียบกันดูอีกทีนะครับว่าสายไหนนะครับแรงกว่ากันนะครับก็เป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นสายกงจักรหรือไม่นะครับก็รอติดตามชมกันได้นะครับสวัสดีครับ